นิยายเรื่องตัวร้ายค่อยๆเรียนรู้รักเขียนโดยคามุอิเคียวหากชื่นชอบผลงานสามารถสนับสนุนและเป็นกำลังใจด้วยการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดผลงานใหม่ๆขอบคุณค่ะคำเตือนนิยายเรื่องนี้เขียนขึ้นจากจินตนาการของผู้แต่งอาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมหรือความรุนแรงและพฤติกรรมที่ไม่ควรลอกเลียนแบบและมีเนื้อหาที่มีผลกระทบต่อจิตใจที่อาจกระตุ้นหรือทริกเกอร์ผู้อ่านถึงประสบการณ์เลวร้ายในอดีตได้โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังหากฟังแล้วรู้สึกไม่ใช่แนวทางแนะนำให้กดออกรับชมเรื่องใหม่ที่เหมาะสมค่ะบทที่ 3ถ้าไม่ใช่ตัวจริงก็แทนกันไม่ได้แต่เรื่องวุ่นวายในใจของโจอวีจันยังไม่ทันสงบเฮ่อป๋อเหวินก็โผล่มาเรียนด้วยท่าทางอิดโรยเขามาพร้อมสภาพที่ดูไม่ได้เลยแต่กระนั้นสีหน้าก็ยังคงมีประดับด้วยรอยยิ้มอบอุ่นโจอวีจันดีใจมากเมื่อเห็นเขากลับมาเรียนเขายิ้มหน้าบานเข้าไปนั่งใกล้คนที่เขาแอบรักนายหายไปไหนมาป๋อเหวินโจอวีจันแซงส่งเสียงไม่พอใจต่อเพื่อนสนิทแสดงความห่วงใยด้วยใจจริงเขาเป็นห่วงเฮ่อป๋อเหวินจริงๆเพราะฉะนั้นแววตาน้ำเสียงและท่าทางจึงแสดงออกมาอย่างจริงใจเฮ่อป๋อเหวินหันมามองเพื่อนสนิทก่อนยิ้มแห้งๆแล้วทำท่าทางง้อเพื่อนคนนี้ที่เขาปล่อยให้อีกฝ่ายห่วงตนเองหลังจากนั้นเฮ่อป๋อเหวินจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทุกอย่างให้ฟังเดิมที่เฮ่อป๋อเหวินเห็นรูปแล้วก็เกิดความรู้สึกหึงหวงจึงโทรไปใส่อารมณ์โมโหหลิวปิงเฉินจริงๆเขาถึงกับไม่กลับหอพักเลยแต่ตรงดิ่งกลับบ้านตนเองไม่บอกใครแล้วกดโทรหาหลิวปิงเฉินพร้อมตัดพ้อใส่อีกฝ่ายอีกครั้งหลังจากนั้นจึงปิดเครื่องพอฟื้นขึ้นมาอีกทีเขาก็เอาแต่จมดิ่งทั้งวันระหว่างนั้นก็มีคุณปู่ที่เป็นเพื่อนปรับทุกข์พอได้สติจึงเปิดเครื่องแล้วเห็นข้อความที่โจอวีจ้านส่งมาใจเขารู้สึกว่าปล่อยไปแบบนี้ไม่ได้เลยรีบไปหาหลิวปิงเฉินในเย็นวันนั้นพวกเขาคุยปรับความเข้าใจกันถึงได้รู้ว่าคืนนั้นมีคนคิดจะลักพาตัวได้กู้ห่าวอู่ช่วยเอาไว้แต่ไม่รู้ตัวคนร้ายเลยพาหลิวปิงเฉินไปส่งที่หอพักแล้วกู้ห่าวอูก็แค่ขอการตอบแทนโดยพาไปกินน้ำชาที่ร้านที่หลิวปิงเฉินไปทำงานอยู่ต่อหน้าผู้ใหญ่และคนเยอะๆกู้ห่าวอูก็คงไม่กล้าทำอะไรมากไปกว่านี้คืนนั้นเฮ่อป๋อเหวินเลยอยู่เป็นเพื่อนหลิวปิงเฉินทั้งคืนแล้วก็มาเรียนอย่างที่เห็นโจอวีจันรู้สึกหัวใจเจ็บแปลบขมขื่นจุกในลำคอขึ้นมาคืนนั้นเฮ่อป๋อเหวินอยู่กับหลิวปิงเฉินจนเช้าเลยเหรอทำไมต้องเป็นอีกฝ่ายด้วยเขาฝืนยิ้มเล็กน้อยในเมื่อพวกนายปรับความเข้าใจกันได้แล้วแบบนี้นายก็มีหวังแล้วสิโจอวีจันฝืนใจเอ่ยแซวเพื่อนสนิทที่เผยรอยยิ้มจนใบหน้าคมหล่อฉายแววอบอุ่นจนน่าเอ็นดูออกมาหัวใจของโจอวีจันถึงกับเต้นตุบๆรอยยิ้มยินดีของอีกฝ่ายที่ยิ้มออกมานั้นไม่ได้ยิ้มเพราะเขาแต่ยิ้มเพราะหลิวปิงเฉินยังหลอกเขายังไม่ใจอ่อนแต่นายก็พยายามจีบเขามาจะ2 ปีแล้วนะส่วนฉัน7-8 ปีแล้วที่ทำได้แค่แอบชอบเพื่อนสนิทอย่างนายคนเรามันต้องใช้ความจริงใจและเวลาพิสูจน์คนนี้ฉันว่าฉันจริงจังอวีจ้านนายช่วยฉันหน่อยนะเฮ่อป๋อเหวินยิ้มพร้อมทำตัวน่ารักน่าเอ็นดูอ้อนเพื่อนสนิทโจอวีจ้านยิ้มไม่ออกแต่ก็ยังฝืนยิ้มเก็บความรู้สึกไม่พอใจแอบไว้นายจีบหรือฉันจีบไม่รู้จะช่วยนายได้หรือเปล่าแต่จะเชียร์นายแล้วกันนะพูดคำนี้แล้วมือของเขาเย็นเฉียบไปหมดทั้งคำพูดของเฮ่อป๋อเหวินนั้นราวกับคมมีดและเข็มเล็กๆทิ่มแทงตัวเขาไปหมดเขาคงขาดความจริงใจแสดงความรู้สึกใส่ใจอีกฝ่ายไม่มากพอสินะแต่เขากลัวคำตอบมากกว่าขืนออกตัวมากจะเป็นเขาเองที่หมดโอกาสพอเลิกเรียนแล้วเฮ่อป๋อเหวินก็ตรงดิ่งไปคณะของหลิวปิงเฉินทันทีโจอวีจ้านไม่อยากตามไปแต่ให้สัญญากับเฮ่อป๋อเหวินแล้วว่าจะเชียร์เขาและเพื่อนในคณะอีก2 คนจึงตามไปด้วยเมื่อมาถึงก็เจอกับกลุ่มของกู้ห่าวอูที่มายืนรอหลิวปิงเฉินเหมือนกันภาพในอดีตเริ่มหวนกลับคืนวันวานสมัยยังเป็นเด็กที่ทั้งคู่ต่างแย่งชิงบางสิ่งบางอย่างทว่าปัจจุบัน2 คนนี้เริ่มปะทะกันเพื่อผู้ชายคนเดียวไร้สาระที่สุดทั้ง2 กลุ่มต่างคุมเชิงกันและกันจนกระทั่งหลิวปิงเฉินเดินออกมาชายหนุ่มเห็นแล้วว่าคน2 กลุ่มใหญ่มายืนจ้องหน้ากันทำให้เพื่อนสาวของหลิวปิงเฉินแซวเพื่อนตนเองว่ามีเสน่ห์ล้นหลามไม่เบาหลิวปิงเฉินไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้เอาเสียเลยแม้เขาจะคุ้นเคยกับการถูกทั้งผู้ชายและผู้หญิงเข้ามาสารภาพรักแต่ครั้งนี้คนทั้ง2กลับเป็นระดับลูกคนใหญ่คนโตและยังเป็นผู้ชายทั้งคู่ซึ่งเขาย่อมเป็นห่วงชื่อเสียงของคนทั้ง2และดูก็รู้ว่าเส้นทางความรักคงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
อีกทั้งอุปสรรคจากคนรอบข้างมีทั้งคนยินดีและอิจฉาเขาเพียงแค่อยากเรียนให้จบอย่างสงบแล้วหางานทำดีๆเท่านั้นเฮ่อป๋อเหวินเป็นฝ่ายรีบตรงดิ่งไปหาหลิวปิงเฉินทันทีที่เห็นกู้ห่าวอูจะคว้าตัวอีกฝ่ายรั้งไม่ให้ไปแต่ถูกโจอวีจ้านกับเพื่อนอีก2 คนทำท่าทางซุ่มซ่ามขวางไว้มุมปากบนใบหน้าหล่อของโจอวีจ้านกระตุกมองกู้ห่าวอูแต่ชายหนุ่มมือไวคว้าคังบีบแก้มของโจอวีจ้านให้เงยขึ้นจนเจ็บคนเจ็บจึงง้างหมัดชกแต่ถูกอีกมือของกู้ห่าวอูคว้าแล้วบิดไว้ก่อนร่างของโจอวีจ้านจะซุดเพราะถูกเตะตัดขาให้ล้มคราวนี้หัวเข่ากระแทกลงพื้นดังตุบกู้ห่าวอูยิ้มพอใจก่อนจะเดินจากไปพร้อมกับพรรคพวกเฮ่อป๋อเหวินรีบวิ่งมาดูเพื่อนสนิทด้วยแววตาเป็นห่วงโจอวีจ้านเจ็บและแค้นกู้ห่าวอูมากจัดการเฮ่อป๋อเหวินไม่ได้ก็มาลงที่เขางั้นหรือใครละอยากมาขวางนายกันที่ทำก็เพื่อให้เฮ่อป๋อเหวินไว้ใจพอเห็นคนที่เขาแอบรักเข้ามาช่วยพยุงโจอวีจ้านก็แกล้งหมดแรงและเจ็บจนเฮ่อป๋อเหวินต้องประคองเสี้ยวเวลานั้นเองโจอวีจ้านเหลือบมองหลิวปิงเฉินพร้อมส่งรอยยิ้มเย้ยไปให้ราวประกาศศักดาว่าผู้ชายคนนี้ของฉันหลิวปิงเฉินไม่ได้โง่ที่ไม่ระแคะระคายในตัวโจอวีจ้านเขารู้มาตลอดว่าเพื่อนของเฮ่อป๋อเหวินคนนี้คิดอย่างไรเขามองแววตานั้นออกนั่นจึงทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยชอบเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับโจอวีจ้านจึงมักทำตัวเย็นชาใส่เพื่อไม่ให้ถูกอีกฝ่ายค้นเจอจุดอ่อนระยะนี้ที่ตนถูกคนดักทำร้ายดักเล่นงานก็เพราะมาเจอกับเฮ่อป๋อเหวินตั้งแต่นั้นมารอบกายก็เจอเรื่องแปลกเหมือนมีคนกลั่นแกล้งหลิวปิงเฉินสงสัยโจอวีจ้านแต่ในเมื่อไม่มีหลักฐานเขาก็ไปว่ากล่าวต่อหน้าเฮ่อป๋อเหวินไม่ได้ความสัมพันธ์คลุมเครือนี้เกิดขึ้นจนน่าอึดอัดหลิวปิงเฉินเจอทั้งเฮ่อป๋อเหวินตามจีบเจอกู้ห่าวอูตามม้อแต่ชายหนุ่มก็ระมัดระวังตนเองมาโดยตลอดโดยเฉพาะถ้าไม่ไปยุ่งกับเฮ่อป๋อเหวินมากโจอวีจ้านก็จะปล่อยเขาไปพอนานวันระยะหลังนั้นเขาสังเกตพฤติกรรมของโจอวีจ้านที่เริ่มแต่งเนื้อแต่งตัวคล้ายเขาเริ่มทำกิจกรรมและมีท่าทางเลียนแบบเขาแม้สายตาคนนอกอาจจะไม่สังเกตแต่หลิวปิงเฉินทำไมจะมองไม่เห็นตนเองภายใต้รูปลักษณ์ของอีกฝ่ายไม่ออกหลิวปิงเฉินแน่ใจแล้วว่าอีกฝ่ายต้องการอะไรคนนี้กำลังเลียนแบบและตัวตนที่เป็นเขาเพื่อดึงดูดเฮ่อป๋อเหวินเจตนาชัดเจนขนาดนี้เฮ่อป๋อเหวินจะไม่สังเกตเลยหรือความรู้สึกของหลิวปิงเฉินเริ่มไม่ไหวกับสิ่งนี้อีกต่อไปการที่มีอีกคนกำลังเลียนแบบเขาเพื่อที่จะให้ผู้ชายอีกคนมาชอบมันทั้งน่าสงสารและทั้งน่าขยะแขยงไม่ใช่น้อยเขาจึงตัดสินใจไปเผชิญหน้าขอร้องกู้ห่าวอูให้ช่วยเขาให้อีกฝ่ายหลอกเฮ่อป๋อเหวินเพื่อที่จะให้ชายหนุ่มเลิกชอบเขาแม้กระทั่งเริ่มเปลี่ยนตัวเองใหม่และเริ่มเข้าสังคมชั้นสูงโดยมีกู้ห่าวอูคอยแนะนำการได้อยู่กับกู้ห่าวอูมันทำให้เขาสบายใจอีกฝ่ายแม้จะยินดีช่วยแต่ก็ยังขอโอกาสให้หลิวปิงเฉินหันมาสนใจตลอดชั่วขณะนั้นเองหลิวปิงเฉินเริ่มรู้สึกตัวแม้การตีตัวห่างจากเฮ่อป๋อเหวินจะตัดปัญหาน่ารำคาญจากโจอวีจ้านแต่ในใจก็อดห่วงเฮ่อป๋อเหวินไม่ได้เพราะความสับสนนี้หรือเปล่านะที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาเหมือนดั่งเปลวไฟการเรียนรู้ที่จะรักใครสักคนหรือเลือกรักเพราะอะไรมักหาเหตุผลมารองรับยากเหลือเกินพอคิดหนีกลายเป็นหลิวปิงเฉินก็ทำไม่ได้จริงๆหลิวปิงเฉินตระหนักและรู้ใจตัวเองแล้วว่าตัวเขารู้สึกมีใจให้กับเฮ่อป๋อเหวินมากกว่าที่ตนเองคิดเสียอีกให้ไปแบบไม่รู้ตัวแม้ความสัมพันธ์ระหว่างเฮ่อป๋อเหวินกับหลิวปิงเฉินจะเริ่มห่างเหินในช่วงเดือน2 เดือนกลับเปิดทางให้อีกคนเป็นช่วงที่โจอวีจ้านรีบเข้ามาทำคะแนนสร้างความรู้สึกให้เฮ่อป๋อเหวินได้รับรู้ว่าอย่างน้อยก็มีเขาเคียงข้างแรกเฮ่อป๋อเหวินเหมือนจะเริ่มทำใจได้กับการตัดสินใจของหลิวปิงเฉินราวกับคิดจะตัดใจออกห่างซึ่งโจอวีจ้านก็คาดหวังอะไรไว้เกินตัวเสมอเขาหวังว่าจะได้รับเลือกหรือไม่ก็เป็นตัวแทนก็ยังดีคงเพราะเขาทำตัวคล้ายกับหลิวปิงเฉินมากไปหน่อยนั่นทำให้เฮ่อป๋อเหวินรู้สึกยิ่งเศร้าและไม่ค่อยอยากอยู่กับโจอวีจ้านนานเพราะกลัวจะคิดถึงหลิวปิงเฉินอีกโจอวีจ้านถึงกับทำตัวไม่ถูกชายหนุ่มได้แต่คิดว่าเขาทำไม่ถูกอย่างนั้นหรือทำไมถึงได้ไม่ถูกใจเฮ่อป๋อเหวินหรือเพราะรูปร่างหน้าตาจะให้เขาสวยคมคายแบบหลิวปิงเฉินคงไม่ได้ดังนั้นเขาเลยเลิกทำตัวแบบหลิวปิงเฉินและเข้าหาเฮ่อป๋อเหวินใหม่อีกครั้งคราวนี้สีหน้าของเฮ่อป๋อเหวินดีขึ้นมามากหน่อยพวกเขาเลยนัดแนะกันว่าจะไปเที่ยวนอกสถานที่กันเปลี่ยนบรรยากาศโจอวีจ้านวางแผนมอมเล่าเฮ่อป๋อเหวินไว้ในใจแล้วรวบหัวรวบหางจะได้จบคนอย่างเขาที่คิดอะไรละเอียดถึงกับตัดสินใจลงมือที่หยาบคายคงมีความร้อนใจในอกไม่ใช่น้อยแต่ไม่คิดว่าก่อนหน้านั้นเรื่องบังเอิญระหว่างเฮ่อป๋อเหวินและหลิวปิงเฉินได้เกิดขึ้นกระทันหัน
ก่อนวันนัดไปเที่ยวกับโจอวีจ้านคนทั้งคู่ได้เจอกันและสารภาพรักกันจากการได้พบกันโดยบังเอิญณสถานที่แห่งหนึ่งบรรยากาศไม่ได้นำพาเพียงแค่เรื่องธรรมดาก็ดึงดูดพวกเขาทั้งสองให้สบตากันครั้งนี้เป็นหลิวปิงเฉินที่ตัดสินใจเข้าหาเฮ่อป๋อเหวินก่อนทำให้ชายหนุ่มร่างสูงถึงกับทำตัวไม่ถูกหลิวปิงเฉินคิดว่าจะอยู่กับเฮ่อป๋อเหวินหลังจากที่พวกเขาทำตัวห่างเหินกันไปนานกว่าเดือนทั้งคู่พูดคุยกันปรับความเข้าใจจนกระทั่งสารภาพรักกันในที่สุดเป็นครั้งแรกที่หลิวปิงเฉินเป็นฝ่ายสารภาพรักกับเฮ่อป๋อเหวินและวันนั้นเป็นคืนแรกที่พวกเขาร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันจริงๆคนทั้งสองใช้เวลาร่วมกันทั้งคืนเติมเต็มช่วงเวลาที่ห่างหายจากกันไม่มีคำหวานซึ่งกินใจแค่มองตากันก็เหมือนรับรู้ได้ถึงความรู้สึกที่มีให้กันนี้สินะที่เรียกว่าความรักพวกเขาจะรักษามันไว้สิ่งที่เกิดขึ้นแบบไม่มีลางบอกเหตุอะไรเลยทำให้โจอวีจ้านถึงกับสติแตกเขาถึงกับเม้นริมฝีปากแน่นเมื่อได้รับโทรศัพท์จากเฮ่อป๋อเหวินในเช้าวันต่อมาความรู้สึกล้นในอกราวกับได้ยินเสียงปริแตกของหัวใจทั้งที่พวกเขานัดกันไว้แล้วจะไปขับรถเที่ยวกันและนัดกันไปเที่ยวนอกสถานที่โจอวีจ้านถึงกับยืนอึ้งนิ่งพยายามระงับความบ้าคลั่งในใจค้นหาเสียงที่ร่าเริงที่สุดของตนเองยินดีด้วยนะในที่สุดนายก็สมหวังคนปลายสายตอบกลับทั้งคำขอบคุณและคำขอโทษนัดที่พวกเขาตกลงกันเป็นอันต้องยกเลิกแผนการที่คิดไว้ไม่ได้ใช้โจอวีจ้านยังคงทำตัวเป็นเพื่อนที่แสนดีบอกว่าไม่เป็นไรแล้วจึงวางสายไปชายหนุ่มฟุบหน้าลงหลังพวงมาลัยรถถึงกับอดทนไม่ไหวอีกต่อไปไหล่ทั้งสองสั่นไหวระริกก่อนน้ำตาจะไหลเหมือนสายน้ำที่ห้ามอย่างไรก็ห้ามไม่อยู่มือเรียวกำมัดแน่นจนสั่นไหวแม้จะเงยหน้าขึ้นเพื่อพยายามห้ามน้ำตาของตนเองแต่มันก็ไม่ช่วยอะไรเขาได้เลยเจ็บมากหัวใจเหมือนโดนมีดกรีดกดลึกเขาจะทำยังไงดีเฮ่อป๋อเหวินที่เขาหลงรักมาตลอดเป็นของคนอื่นแล้วโจอวีจ้านรู้สึกว่าตัวเองช่างโง่อะไรขนาดนี้ทนแอบหลงรักคนคนหนึ่งมานานเกือบ 8-9 ปีก็ไม่สามารถทำให้อีกฝ่ายสนใจได้เลยนอกจากความเป็นเพื่อนจะสารภาพรักเขาก็กลัวคำตอบถ้าอีกฝ่ายจะตอบว่ามองเขาแค่เพื่อนสิ่งนั้นมันเหมือนตอกย้ำสถานะของเขาจะมีหน้าไปทำตัวปกติกับอีกฝ่ายได้อย่างไรแถมเฮ่อป๋อเหวินรู้ก็คงไม่ทำตัวสนิทสนมกับเขาเหมือนเดิมแน่เขาจึงเลือกวิธีที่ทำยังไงก็ได้ให้เฮ่อป๋อเหวินสนใจเขามองเขาที่มากกว่าเพื่อนบ้างหากไม่มีหลิวปิงเฉินหากไม่มีมันเขาถึงจะมีโอกาสหรือเปล่าโจอวีจ้านถึงกับหลบไปร้องไห้ในที่ไกลแสนไกลเขาขับรถไปเที่ยวคนเดียวด้วยดวงตาที่บวมแดงบางครั้งเขาเสียใจจนไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้วได้แต่เหยียบคันเร่งให้เร็วขึ้นทั้งที่เขาลองเป็นแบบหลิวปิงเฉินฝืนตัวเองเพื่อเฮ่อป๋อเหวินจะมาสนใจแต่ยิ่งทำเหมือนเขายิ่งทำร้ายตัวเองรู้สึกขยะแขยงไปหมดทั้งแค้นทั้งชิงชังทำไมคนนั้นต้องได้เฮ่อป๋อเหวินของเขาไปความแค้นจมลึกลงไปในจิตใจของโจอวีจ้านทว่าจู่ๆเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเสียงเรียกเข้าเฉพาะนี้เขาตั้งไว้คือหมายเลขของคนสำคัญพ่อของเขาความคิดที่จะตายในตอนนั้นถึงได้มาลายหายไปจนต้องลดความเร็วแล้วจอดข้างทางน้ำเสียงทุ้มที่แสนอบอุ่นกล่าวทักทายโจอวีจ้านเริ่มคิดถึงพ่อของเขาวันนั้นเขาจึงเปลี่ยนเส้นทางกลับไปยังบ้านเพื่อไปหาพ่อคนเดียวที่เป็นเหมือนสถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับเขาในยามที่หัวใจเจ็บปวดที่สุดส่วนสำหรับกู้ห่าวอู่นั้นจะว่าเสียใจก็ไม่ได้เสียใจทั้งหมดเขาแค่รู้สึกพ่ายแพ้ให้กับเฮ่อป๋อเหวินเท่านั้นเขารู้เรื่องมาจากคนของเขาแล้วว่าหลิวปิงเฉินกับเฮ่อป๋อเหวินอยู่ด้วยกันทั้งคืนเดาไม่ยากว่าความสัมพันธ์คงก้าวหน้าไปมากเขารู้ว่าหลิวปิงเฉินรักนวลสงวนตัวแต่ก็อดคิดไม่ได้ว่าคนนั้นจะต้องยอมมอบให้คนที่ตัวเองเลือกรักกู้ห่าวอูสะบดสักวันหลิวปิงเฉินจะต้องเสียใจที่ไม่ได้เลือกตัวเขาจบตอนที่ 3เอาละเหล่าตัวร้ายต่างพากันอกหักและเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ยุ่งเหยิงระหว่างกู้ห่าวอูและโจอวีจ้านยังไงก็รักตัวเองกันให้มากๆนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนค่าน้ำค่าขนมให้แมวมุยนะคณิยายเปิดให้อ่านฟรีจนกว่าจะจบหากชื่นชอบผลงานสามารถกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดตอนใหม่ๆแล้วพบกันตอนต่อไปค่ะ